กุลสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่18พระสุตตันตปิฎกเล่มที่10สังยุตตนิกายสลายตนะวรรคสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในโกศลชนบทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เป็นอันมากเสด็จถึงนาลันทกามน่ายินว่าสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปาวาลิกะอัมพวันใกล้นาลันทกามสมัยนั้นแลชาวนาลันทกามมีภิกษาหาได้ยากเลี้ยงชีวิตอยู่ได้โดยฝืดเคืองเกลื่อนกาดด้วยกระดูกต้องจับจ่ายด้วยสลากบัตรปันส่วนสมัยนั้นแลนิครนาถบุตรอาศัยอยู่ในนาลันทกามพร้อมด้วยบริษัทนิครเป็นอันมากครั้งนั้นนายบ้านนามว่าอสิพันธกบุตรสาวกนิครเข้าไปหานิครนาถบุตรยังที่อยู่ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วนิครนาถบุตรได้พูดกับนายคามณีอสิพันธกบุตรว่ามาเถิดนายคามณีจงยกวาทะแก่พระสมณโคดมกิตติศัพท์อันงามของท่านจะกระจรไปอย่างนี้ว่านายคามณีอสิพันธกบุตรยกวาทะแก่พระสมณโคดมผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้นายคามณีถามว่าท่านผู้เจริญข้าพเจ้าจะยกวาทะแก่พระสมณโคดมผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอย่างไรนิครนาถบุตรกล่าวว่ามาเถิดท่านคามณีจงเข้าไปหาพระสมณโคดมครั้นแล้วจงกล่าวกับพระสมณโคดมอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญความเอ็นดูการตามรักษาความอนุเคราะห์สกุลทั้งหลายโดยอเนกปริยายมิใช่หรือถ้าพระสมณโคดมถูกท่านถามอย่างนี้แล้วทรงพยากรณ์อย่างนี้ว่าอย่างนั้นในคามณีตถาคตสรรเสริญความเอ็นดูการตามรักษาความอนุเคราะห์สกุลทั้งหลายโดยอเนกปริยายท่านจงกล่าวกับพระสมณโคดมอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเช่นนั้นทำไมพระผู้มีพระภาคกับภิกษุสงฆ์เป็นอันมากจึงเที่ยวจาริกอยู่ในนาลันทกามอันเกิดทุกพิกภัยเลี้ยงชีวิตอยู่ได้โดยฝืดเคืองเกลื่อนกาดด้วยกระดูกต้องจับจ่ายด้วยสลากเหล้าพระผู้มีพระภาคทรงปฏิบัติเพื่อตัดรอนสกุลเพื่อให้สกุลเสื่อมเพื่อให้สกุลขับแขนดูก่อนในคามณีพระสมณโคดมอันท่านถามปัญหาสองเงื่อนนี้แล้วจะไม่อาจคายจะไม่อาจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้เลยนายอสิพันธกบุตรรับคำนิมนต์นาถบุตรแล้วลุกจากอาสนะไหว้นิครนาถบุตรทำประทักษิณแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญความเอ็นดูการตามรักษาความอนุเคราะห์สกุลทั้งหลายโดยอเนกปริยายมิใช่หรือพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าอย่างนั้นในคามณีตถาคตสรรเสริญความเอ็นดูการตามรักษาความอนุเคราะห์สกุลทั้งหลายโดยอเนกปริยายนายบ้านคามณีทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเช่นนั้นทำไมพระผู้มีพระภาคล้อมด้วยภิกษุสงฆ์เป็นอันมากจึงเที่ยวจาริกอยู่ในนาลันทกามอันเกิดทุกพิกภัยเลี้ยงชีวิตอยู่ได้โดยฝืดเคืองเกลื่อนกาดด้วยกระดูกต้องจับจ่ายด้วยสลากเหล้าพระผู้มีพระภาคปฏิบัติเพื่อตัดรอนสกุลเพื่อให้สกุลเสื่อมปฏิบัติเพื่อให้สกุลคับแขน
พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนนายคามณีแต่พัทรกัปนี้ไป91กัปที่เราระลึกได้เราไม่รู้สึกว่าเคยเบียดเบียนสกุลไหนๆด้วยการถือเอาภิกษาที่สุกแล้วเลยอันหนึ่งเล่าสกุลเหล่าใดมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีทรัพย์คือเครื่องอุปกรณ์มากมีทรัพย์คือข้าวเปลือกมากสกุลทั้งปวงนั้นเจริญขึ้นเพราะการให้ทานเพราะสัจจาและสัญญามาดูก่อนในคามณีเหตุปัจจัย8อย่างเพื่อความคับแค้นถึงสกุลทั้งหลายคือสกุลทั้งหลายถึงความคับแค้นจากพระราชาหนึ่งจากโจรหนึ่งจากไฟหนึ่งจากน้ำหนึ่งทรัพย์ที่ฝังไว้เคลื่อนจากที่หนึ่งย่อมมีบาปเพราะการงานที่ประกอบไม่ดีหนึ่งทรัพย์ในสกุลเกิดเป็นฐานไฟหนึ่งคนในสกุลใช้จ่ายเพราะทรัพย์เหล่านั้นฟุ่มเฟือยให้พินาศสูญหายไปหนึ่งความไม่เที่ยงเป็นที่แปดดูก่อนในคามณีเหตุปัจจัย8อย่างเหล่านี้เพื่อความคับแค้นของสกุลทั้งหลายเมื่อเหตุปัจจัย8อย่างเหล่านี้มีอยู่ผู้ใดพึงว่าเราอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคปฏิบัติเพื่อให้สกุลขาดสูญเพื่อให้สกุลเสื่อมเพื่อให้สกุลคับแค้นดังนี้ผู้นั้นยังไม่ละวาจานั้นยังไม่ละความคิดนั้นยังไม่สละทิฏฐินั้นต้องดิ่งลงในนรกแน่แท้เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วนายคามณีอธิปันทกบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนักข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนักขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสารณะจนตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระเจ้าข้า